เดี๋ยวขออาจารย์แนะนำตัวสั้นๆเลยแล้วกันนะคะได้ครับสวัสดีครับผมชื่อคมสันต์ ดิลกคุณานันท์นะครับตอนนี้ผมดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์ของสถาบันดนตรีกระยาณิวัฒนาครับผม อยากทราบว่าในความคิดเห็นของอาจารย์ดนตรีคลาสสิกคืออะไรคะจริงๆอยากให้นิยามคำว่าดนตรีคลาสสิกหน่อยเพราะว่าดนตรีคลาสสิกมันเป็นประเภทดนตรีเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคำว่าดนตรีคลาสสิกที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันคือดนตรีที่เขาเรียกว่า Western European Art Music Tradition นะครับหรือดนตรีที่มาจากยุโรปตะวันตกพูดง่ายๆในสมัยก่อนนะครับซึ่งดนตรีเหล่านี้ก็จะมาจากลักษณะที่เราเข้าใจกันดนตรีออร์เคสตราดนตรีที่มีเปียโนดนตรีบรรเลงดนตรีที่เป็นเพลงร้องที่เป็นร้องที่เขาเรียกว่าอาร์ตซองที่มีการประพันธ์อย่างเป็นรูปแบบที่อาจจะใช้กระบวนการประพันธ์เทคนิคที่เราเรียนดนตรีกันนะเพราะนั้นคำว่าดนตรีคลาสสิกให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือ Western European Art Music Tradition นะครับเราจะได้คุยเรื่องเดียวกันแล้วก็ดนตรีคลาสสิกใครจะเรียกดนตรีคลาสสิกว่ายังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมก็งั้นขอถามต่อนะคะในด้านที่อาจารย์ทำงานด้านดนตรีคลาสสิกเนี่ยค่ะอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญของอาจารย์คะเล่าตั้งแต่เด็กก่อนแล้วกันฟังวงมาฟังซาวด์แทร็กมาดูหนังมาก็แบบเอ๊ะทำไมเพลงมันเพราะจังเสียงนี้เสียงอะไรผมเล่นฮอนนะครับบอกก่อนว่าผมเล่นฮอนแล้วก็ฟังมาเสร็จปุ๊บก็อยากทำได้บ้างอยากทำได้ปุ๊บก็ไปเรียนก็เริ่มเห็นแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปเรียนปตรีก็อยากเล่นฮอนได้อยากเข้าวงดนตรีได้เพราะเราอยากไปเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเสียงสร้างดนตรีประเภทนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็พอเรียนไปสักพักเข้าไปถึงปริญญาโทไปอยู่ที่อังกฤษเห็นแล้วว่าที่นั่นที่อัดสตูดิโอเรคคอร์ดิ้งมากมายนะครับมีการอัดซาวด์แทร็กเยอะมากมายเราก็รู้แล้วว่าบรรยากาศจริงๆหรือว่ามาตรฐานหรือสิ่งที่ต้องรู้ว่าคืออะไรนะครับก็ทำให้ได้เรียนรู้มากขึ้นว่าจริงๆถ้าเราจะถึงทำอย่างนี้ได้เราต้องมีมาตรฐานอย่างนี้นะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าทุกคนอาจจะไปรู้กันว่าที่อังกฤษนะครับวงออร์เคสตราในหลายๆวงอ่ะมันไม่ใช่เป็นงาน full time ที่เป็น full time ที่จริงๆเขาเรียกว่า contract base ก็คือแปลว่าอย่างสมมติอย่างคุณเป็นสมาชิกของวง London Symphony เป็นต้นก็คือคุณจะได้คอนแทคที่การันตีว่าใน1ปีมีกี่คอนเสิร์ตอะไรบ้างแค่นั้นเพราะนั้นเนี่ยนักดนตรีทุกคนถึงต้องทำได้หลายหน้าแต่มีนักดนตรีที่ไปเป็น Studio Recording เป็นนักประพันธ์เป็นฟรีแลนซ์เป็นผู้สอนทำให้เริ่มเห็นว่าจริงๆดนตรีไม่ได้มีแค่อย่างเดียวทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับก็พอกลับมาเมืองไทยได้ไปสอนที่รังสิตแล้วมาที่สถาบันเนี่ยก็รู้สึกง่ายๆเลยครับว่าคนเก่งมันเยอะขึ้นเรื่อยๆที่อยู่ตอนที่เรียนแต่ว่าจบแล้วไปไหนกันหมดเราเสียทรัพยากรไปเยอะมากกับการสร้างคนเหล่านั้นก็อาจจะเสียเวลากับการที่เข้ามาเรียนแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนแคริเอร์หรือเปลี่ยนเส้นทางนะครับเพราะนั้นเป้าหมายจริงๆตอนกลับมาก็คืออยากพัฒนาอย่างไรพัฒนาคนก่อนง่ายๆมากจบไปแล้วมีชีวิตได้ดีมีชีวิตที่ดีมีความสุขหาเงินได้ด้วยดนตรีได้ก็จะเยี่ยมถ้าตอบเรื่องแรงบันดาลใจเนี่ยเล่นดนตรีสร้างงานที่มี Impact แปลว่ามีประโยชน์ต่อสังคมหรือต่อคนที่เรานำไปใช้ต่อไปได้ก็อยากพัฒนาคนเช่นเดียวกันที่ไปเป็น next generation ที่สร้างเสริมคุณค่าสร้างเสริมประโยชน์ต่อไปได้เขาจะส่งดนตรีคลาสสิกที่เรานิยามกันเมื่อสักครู่เนี่ยต่อไปอย่างไรพัฒนาอย่างไรจริงๆผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับอันนี้คือ passion ตอนนี้แต่อยากให้อาจารย์เล่าถึงเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในมุมมองของดนตรีคลาสสิกสมัยปัจจุบันสมัยใหม่อันช่วงนี้ผมมองว่าเราเทียบกับแฟชั่นหรืออาร์ตก็ได้ทุกอย่างมันมีไซเคิลของมันถ้าเทียบยุคตอนนี้ผมว่าตอนนี้เราจะเริ่มกลับมายุคโรแมนติกอีกรอบแล้วนะเพราะว่าก่อนนั้นเป็นยุคนักดนตรีคลาสสิกที่หนึ่งคนต้องมีทักษะหลายอย่างเล่นก็ได้แสดงก็ได้จัดการเองก็ได้ซึ่งตอนนี้ช่วงที่เรากำลังถึงเนี่ยมันมีคนเหล่านั้นเยอะละยุคโรแมนติกเกิดอะไรขึ้นเกิดในสิ่งที่ว่าทุกคนต้องมีจุดเด่นของตัวเองให้แต่ละคนเองเนี่ยมีงานหรือมีอะไรก็ตามที่ทุกคน recognize ได้ว่าเราคือใครจริงๆมันคือแค่นี้นะครับสังเกตดีๆทุกอย่างมันคือไซเคิลที่มันกลับมาขึ้นเรื่อยๆทีนี้คำถามที่ถามว่าดนตรีคลาสสิกในตอนนี้เป็นอย่างไรใช่ไหมผมว่าดนตรีสมัยใหม่มันก็เป็นดนตรีประเภทหนึ่งนะมันก็เป็นการทดลองผมรู้สึกว่าถ้าถามมุมตัวเองอะดนตรีในยุคปัจจุบันดนตรีสมัยใหม่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันมีอะไรที่มันไม่ใหม่บ้างเหรอครับผมคิดว่าทุกอย่างมันถ้าเราสร้างอะไรขึ้นมามันก็ใหม่ถูกไหมเพียงแต่ว่าเราเลือกเอาอะไรมาใช้แล้วจะสื่อสารข้อความอะไรผมว่านั้นเป็นสิ่งสำคัญกว่าประโยชน์ของดนตรีหรืองานศิลปะอย่างหนึ่งเนี่ยคือว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถสื่อสารได้ด้วยการที่ไม่ต้องใช้คำพูดนะครับแต่เป็นการสื่อด้วยสัญลักษณ์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆหน้าที่ศิลปะคือหน้าที่นั้นนะสื่อสารอารมณ์สื่อสารอะไรแบบใดแบบหนึ่งผมว่าใหม่เก่าไม่ใช่เรื่องประเด็นสำคัญความที่คนทำอะไรสิ่งใหม่ก็คือเป็นเรื่องของการทดลองอยากให้รู้ว่าความเป็นไปได้คืออะไรบ้างเราจะเห็นตั้งแต่คนที่เอาเครื่องดนตรีอย่างไปเล่นดนตรีในรูปแบบต่างๆเล่นเพลงป๊อปเพลงแจ๊สหรือเพลงสมัยใหม่หรือแม้แต่กระทั่งหยิบขวดน้ำใส่น้ำหยอดแล้วก็หยอดลงให้หยดให้มันอะไรนะหยดให้มันเป็นจังหวะตัวเองสร้างเสียงขึ้นมาหรืออยากเอาขวดพลาสติกนะครับมาทำเป็นเครื่องดนตรีเพราะนั้นคือเราอยากให้มองความเป็นไปได้ว่าดนตรีมันเกิดขึ้นได้ทุกที่เราต้องการสร้างมันเพื่ออะไรสื่อสารอะไรและจัดการมันยังไงเป็นสิ่งสำคัญกว่าแล้วก็อยากทราบมุมมองของอาจารย์นะคะในดนตรีคลาสสิกในบริบทปัจจุบันเนี่ยมันถูก disrupt ในรูปแบบใดบ้างแล้วก็ถูก disrupt อย่างไรบ้างถ้าพูดถึงดนตรีคลาสสิกนักดนตรีคลาสสิกในยุคปัจจุบัน disrupt เยอะเลยครับถ้าพูดในบริบทต่างประเทศก่อนในช่วงประมาณ 5-10 ปีที่แล้วเนี่ยในประเทศเยอรมันเนี่ยมีการยุบรวมวงออร์เคสตราอย่างที่อเมริกามันจะมีอยู่ช่วงบางช่วงที่วงบางวงเนี่ยก็คือตรงไปตรงมาคือล้มละลายนะครับเพราะว่าไม่มีผู้สนับสนุนก็เป็นลักษณะเขาเรียกของวงที่อยู่ได้ลักษณะ endowment ก็คือมีเงินจากผู้สนับสนุนพอผู้สนับสนุนเมื่อก่อนที่ฟังมาตั้งแต่เด็กๆจากสมัยที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการสนับสนุนเงินก็ล่อยหล่อลงเพราะว่าคนในยุคปัจจุบันเขายังไม่รู้สึกว่าดนตรีคลาสสิกมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาได้อย่างไรบ้างทั้งที่มันก็อยู่ในทุกที่แหละแต่ว่าเขาไม่รู้มันมีส่วนได้อย่างไรเพราะฉะนั้น disruption เนี่ยมันเกิดจากการที่ดนตรีคลาสสิกมันไม่ได้ relevant มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาโดยตรงในยุคปัจจุบันมากเพราะนั้นดนตรีคลาสสิกปรับตัวไหมปรับตัวนะครับตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยในไทยคือ TPO ที่เขาทำคอนเสิร์ตเกมคอนเสิร์ตเพลงแอนิเมชันเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดนตรีคลาสสิกอยู่ในเกมในแอนิเมชันตลอดมันส่งอิทธิพลของการสร้างอารมณ์เพลงอารมณ์หนังอารมณ์เกมเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งพอเขาทำงานเสร็จปุ๊บคนมาฟังออร์เคสตราคนก็รู้แล้วออร์เคสตราเป็นอย่างนี้นี่เองผมว่าเป้าหมายต่อไประยะยาวคือว่าคนมาฟังนี้เสร็จปุ๊บก็หวังว่าจะมาฟังดนตรีคลาสสิกในรูปแบบอื่นๆที่เป็นที่เราเรียนรู้กันมาแล้วเราเชื่อว่ามันดีมากจะให้ทุกคนฟังกันได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นของลักษณะ disruption เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาถ้าย้อนกลับไปเรเนซองส์โบสถ์ใช่ไหมโบสถ์ถูก disrupt ด้วยอะไรครับคนมีอำนาจมากขึ้นวังมีอำนาจมากขึ้นมาบาโรกวังมีอำนาจมากขึ้นพอมาถึงคนชนชั้นกลางเยอะขึ้นคลาสสิกละคนชนชั้นกลางใหญ่ขึ้นไปอีกขยายมากขึ้นไปอีกโรแมนติกมีคนจำนวนมากเนี่ยมัน disruption เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่มีทักษะในการรู้ว่าปัญหาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงคืออะไรและปรับตัวได้ไวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้ก็ถ้าตรงไปตรงมาคือมุมนี้เป็นมุมที่สถาบันเราเองก็พยายามจะให้นักศึกษาตระหนักและทำให้รู้ว่าจริงๆทักษะเนี่ยสิ่งสำคัญนะปรับตัวให้ได้นะการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องแย่แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือแค่ก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งเราก้าวจากบ้านยังก้าวไม่เหมือนกันเลยเราพูดประโยคพูดไม่เหมือนกันเลยการจราจรวันหนึ่งติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เหมือนกันเลยเราทำยังไงให้แก้ปัญหานี้แล้วเรามีชีวิตอยู่ได้มีความสุขดีกว่าสำคัญกว่าครับสุดยอดเลยค่ะอาจารย์อธิบายของ disrupt ได้เห็นภาพมากเลย โอเคเห็นด้วยนะคะเพราะว่าอย่างแบบพวกดิจิทัลแพลตฟอร์มอะไรมันมีอิทธิพลมากขึ้นก็รู้สึกว่ามีผลขออนุญาตเสริมนิดเดียวที่ข้อควรระวังยุคนี้คือว่าดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ TikTok อะครับที่พวก TikTok Short Video แพลตฟอร์มที่เขาทำสิ่งที่เขาสร้างคือเขาสร้างให้ทุกคนดูแล้วชอบแล้วปัดชอบแล้วปัดชอบแล้วปัดพอดูชอบแล้วเฮปัดปุ๊บคนจะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วไปเรื่อยๆเขาต้องการกระตุ้นให้คนมีความสุขตลอดเวลาการที่ทำทุกอย่างอยู่บนดิจิทัลแพลตฟอร์มเป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆการออกมาเจอประสบการณ์จริงเช่นไปดู exhibition ฟังดนตรีทำกิจกรรมจริงเนี่ยช่วยเรื่องพวกนี้มากๆเพราะฉะนั้นการไปเข้าเวิร์กช็อปหรือการไปใช้ชีวิตที่สัมผัสกับคนจริงๆเนี่ยจะช่วยเรื่องนี้ได้เยอะมากซึ่งดนตรีคลาสสิกเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะครับอันนี้อยากจะบอกไว้ว่า disruption ตอนนี้อันนี้สำคัญที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องนี้เราก็อยากดูแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเป็นปัดแล้วก็แบบดีจังส่งต่อดีจังซึ่งจริงๆถ้าเราลองหยุดวางสักพักแล้วอยู่นิ่งๆเราจะมีเขาเรียกอะไรมีสติมีความคิดแล้วเราจะรู้สึกว่านิ่งเราจะคิดอะไรออกมากขึ้นลองไปสังเกตดูเว้นแต่ว่าเราจะปัดเพื่อเรียนรู้ก็คืออีกเรื่องนึงแล้วแต่วัตถุประสงค์การใช้งานก็อยากให้อาจารย์พูดถึงการเรียนการสอนของสถาบันว่ามันสอดคล้องกับบริบทดนตรีในยุคปัจจุบันอย่างไรหรือว่า
อาจารย์อยากจะเล่าถึงโครงการหรือกิจกรรมอะไรของสถาบันด้วยก็ได้ค่ะ ผมคิดว่าวัตถุประสงค์แรกที่ทุกคนตอนที่เราทำหลักสูตรตั้งสถาบันคิดเหมือนกันจบไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมีงานใช้ดนตรีได้อย่างมีประโยชน์และมีประโยชน์ต่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ยังเป็นสิ่งหลักที่เรายึดมั่นอยู่เสมอว่าดนตรีนอกจากเล่นดีแล้วต้องมีประโยชน์ต้องหาข้อมูลได้เป็นต้องรู้ลึกแต่ว่าต้องอธิบายได้ด้วยและส่งต่อได้ด้วยทุกคนเข้าใจได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมหรือการเรียนการสอนทั้งหมดมันเบสบนพื้นฐานนี้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเราโชคดีมากอาจารย์และพนักงานและนักศึกษาทุกคนที่เราเข้ามาผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจบริบทนี้หมดเราถึงได้อยู่ด้วยกันที่ตรงนี้ได้และพยายามทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อไปด้วยกันได้นะครับถามว่าความเป็นนักดนตรีหรือความเล่นเก่งหายไปไหนไหมคำตอบคือไม่เพราะถ้าเกิดคุณเล่นดนตรีไม่เก่งหรือไม่เข้าใจลึกซึ้งว่าเครื่องของคุณคืออะไรหรือดนตรีที่คุณทำคืออะไรหรือแม้แต่กระทั่งการประพันธ์การทำกิจกรรมคืออะไรมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทิ้งไปพื้นฐานต้องมีพื้นฐานต้องแน่นนะครับแล้วก็การนำไปใช้อย่างไรเพื่อตอบโจทย์อะไรเป็นสิ่งที่เราเน้นเสมอนักศึกษาถึงได้ถูกถามตลอดเวลาว่าทำไมทำเพื่ออะไรใช้อะไรมีประโยชน์อย่างไรรู้จริงใช่ไหมหามาจากที่ไหนมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือปริญญาตรีส่วนปริญญาโทก็เราก็จะลงลึกขึ้นนะครับสมมุติเรารู้แล้วว่าคุณรู้ภาพรวมแล้วคุณเริ่มหาตัวตนเองเจอแล้วว่าอยากจะทำอย่างนี้สนใจในนี้ทำแบบนี้ปริญญาโทเป็นที่ให้ทดลองมีเวลาทางด้านนี้จริงๆว่าเสร็จแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณคิดมันสามารถลงลึกไปได้ไหมมี impact เพิ่มขึ้นได้ไหมมีลักษณะแกะออกมาเป็นองค์ความรู้ในเชิงวิชาการเพื่อถ่ายทอดต่อได้ไหมเพราะบางทีองค์ความรู้ครับถ้าเป็นการเรียนสมัยโบราณสมมติถ้าเกิดเราเรียนบอกว่าส่งแบบดนตรีไทยคือปากต่อปากเนาะแต่ทุกคนเนี่ยเสียดายเราก็อยากได้ความรู้นั้นเพราะนั้นมันถึงได้เริ่มมีหนังสือมีตำราอะไรขึ้นมาเพื่อส่งต่อองค์ความรู้ต่อไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราพยายามจะแกะออกมาจากหลักสูตรปริญญาโทที่ให้เกิดขึ้นได้เพื่อให้วิชาการพัฒนาต่อไปในส่วนของสายวิชาหรือคณะของเราเนี่ยก็กิจกรรมที่ทำแล้วส่วนตัวที่ตัวเองชอบเนี่ยคือ Project Week นะครับเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นทุกภาคการศึกษาสัปดาห์หลังจากการสอบ midterm นะครับซึ่ง Project Week เป้าหมายหลักของเราคือเราต้องการให้เป็นที่นักศึกษาเนี่ยได้ใช้เวลาในการเรียนรู้อื่นๆเสริมทักษะอื่นๆที่เราจะมองว่า 1. นักศึกษาขาดไป 2. หลักสูตรอาจจะไม่ได้เตรียมไว้ให้ 3. มีเทรนด์ใหม่เข้ามา 4. หรืออาจารย์หรือนักศึกษาอยากทำและเชื่อว่าจะดีเพราะนั้นสัปดาห์ Project Week เนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์ที่นักศึกษาเขาจะเลือกโปรเจกต์ที่เขาจะเลือกลงแล้วมาทำกิจกรรมด้วยกันใน1สัปดาห์แล้วก็จบด้วยการที่ว่าเขาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วโชว์เคสอย่างไรได้บ้างนะครับถ้ายกตัวอย่างของเก่าที่เคยมีขึ้นเนี่ยของเรามีตั้งแต่เรื่องการเชิญอาจารย์จากต่างประเทศที่มีอยู่ในความร่วมมือของเราเนี่ยมาทำมาสเตอร์คลาสเกี่ยวกับเรื่อง Chamber Music โดยเฉพาะนะครับหรือว่านักศึกษาทำโปรเจกต์เลมิสลาฟเรามีเรื่อง improvisation acting เพื่อสำหรับการ presentation และการแก้ปัญหาหน้างานมีเรื่องของการเรื่อง stage acting สำหรับนักดนตรีนะครับมีเรื่องของการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยอื่นๆเพื่อเรียนรู้ว่าดนตรีกับดีไซน์ไปด้วยกันอย่างไรได้บ้าง VR ก็มีนะครับการทำเครื่องดนตรีก็มีเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีความหลากหลายมากๆซึ่งเรามองว่าจะเสริมทักษะและพัฒนาความเป็นศิลปินและความเห็นของที่มันแตกต่างกันหลายๆอย่างมากๆแล้วหวังว่าเขาจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหลายอย่างก็ได้แล้วทักษะที่เราพยายามสอนคือการจับทุกอย่างมารวมกันแล้วสื่อสารออกมาในรูปแบบของเขาเนี่ยให้เกิดขึ้นได้เรียกว่าเป็นการทำโปรเจกต์เพื่อเพิ่มฟังก์ชันของนักศึกษาผมไม่ใช่การเพิ่มฟังก์ชันผมว่ามันคือการขยายองค์ความรู้และประสบการณ์มากกว่ายกตัวอย่างตัวเองก็ได้สมมติว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเล่นฮอร์นใช่ไหมฮะถ้าผมไม่ไปเรียนถึงอังกฤษผมก็จะไม่เห็นแล้วว่าความเป็นไปได้มันคืออะไรได้บ้างมันมีการแสดงกี่ประเภทต้องทำอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เรียนรู้จากอังกฤษมากๆเลยเนี่ยเป็นหลักสูตรที่บังคับให้นักศึกษาปริญญาโทต้องทำการแสดงเอง3การแสดง1ข้างใน1อันอีก2ที่ข้างนอกต้องจัดการเองทุกอย่างหมดเลยซึ่งอันนั้นไม่เคยเจออันนี้คือตัวอย่างคือถ้าเกิดมันไม่มีที่บอกว่าต้องทำเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนั้นคือตอนนั้นนั่นคือประมาณ10 ปีที่แล้วเนาะตอนนี้มันมีมากกว่านั้นละคุณรู้แค่นี้ไม่ได้ละคุณต้องรู้มากกว่านี้ว่ามีศิลปะประเภทนี้มีงานประเภทนี้ทำยังไงเจอคนในชุมชนแบบนี้ต้องเอาทักษะอะไรมาใช้บ้างหรือต้องสื่อสารเขายังไงบ้างเพราะนั้นเรื่องของการ integration เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ integration apply และนำไปใช้ให้เกิด impact แล้วโดยที่เข้าใจเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ก็
อาจารย์อยากบอกอะไรถึงเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเดินทางในเส้นทางสายดนตรีบ้างคะ คำแนะนำคือว่าถ้าเชื่อมั่นว่ามันดีก็ดีครับ ผมว่าข้อแรกคือ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะมาเรียนดนตรีเพราะว่าทุกคนชอบเล่นดนตรีก่อน ถ้าเราไม่ชอบจริงๆอ่ะเราจะไม่อยากรู้มันลึกขึ้นถูกไหมนี่คือข้อแรก พอเราชอบเราอยากรู้ลึกขึ้น โดยหวังว่าเราจะทำอาชีพนั้นต่อไป ยกตัวอย่าง ขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองสนุกอีกตัวอย่างหนึ่งเรียนดนตรีอยากเป็นนักดนตรี เพราะไม่อยากทำงานออฟฟิศนี่ยกตัวอย่างสนุกนะเพราะไม่อยากทำงานออฟฟิศแต่ว่าพอเรียนดนตรีเสร็จปุ๊บจบปโทมาไปได้งานเล่นวงอาชีพต่างประเทศทำงานออฟฟิศมากเลยครับแล้วไม่สนุกเลยแล้วมันน่าเบื่อมากเลยเพราะมันทำซ้ำๆคืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆด้วยก็เลยรู้สึกว่าไม่สนุกละทีนี้สนุกกับอะไรครับสนุกกับการเจอปัญหาและแก้ปัญหาและพัฒนาต่อไปและกลายเป็นว่าสิ่งที่ไม่อยากทำที่สุดตอนนั้นคือการสอนกับการเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดตอนนี้เพราะฉะนั้นที่ต้องการที่จะบอกคือว่าเรามีเป้าหมายเนี้ยเราเห็นโกอยู่ตรงนั้นน่ะเราไม่รู้หรอกว่าพอถึงเวลาจริงเราจะไปโกนั้นไหมเพราะฉะนั้นคำแนะนำคือว่าทำสิ่งตอนนี้ให้ดีที่สุดมันอะไรพาไปทางไหนว่ากันอย่าลืมหันไปมองว่าเรามาไกลขนาดไหนแล้วแค่นี้พอครับผม ขอบคุณมากเลยค่ะชอบคำว่ามาใจแค่ไหนวะมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดคำถามแล้วค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ